สถานีต่อไป5 แยกลาดพร้าวผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีไผ่โดยประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station 5 แยกลาดพร้าว